เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกที่อยู่ใต้เท้าของเราเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างจริงๆแล้วนะครับมันมีโลกอีกใบหนึ่งเลยที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาแล้วก็กุมความลับสำคัญที่ส่งผลต่ออาหารทุกจานที่เรากินเลยล่ะครับวันนี้เราจะลองดำดิ่งลงไปสำรวจโลกที่น่าทึ่งใบนี้ด้วยกันครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่คำถามคลาสสิกเลยที่ผมว่าหลายคนโดยเฉพาะคนที่ทำสวนทำไร่เนี่ยต้องเคยเจอแน่ๆก็คือทำไมยิ่งเราอัดปุ๋ยเคมีเข้าไปเยอะๆแทนที่ต้นไม้จะงามเนี่ยดินมันกลับแย่ลงเรื่อยๆเหมือนกับว่าดินมันตายไปแล้วเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คำตอบมันอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับคือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวปุ๋ยซะทีเดียวแต่อยู่ที่ตัวดินของเราเองนี่แหละครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้เราต้องมองดินในมุมที่โอ้โหต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยดินมากกว่าที่ตาเห็นเรามาดูกันครับว่าจริงๆแล้วดินคืออะไรกันแน่เพราะว่ามันซับซ้อนกว่าแค่เศษหินเศษทรายที่เราเคยเข้าใจเยอะเลยครับถ้าเราดูส่วนประกอบของดินที่สมบูรณ์นะครับก็จะมีแร่ธาตุอยู่สัก 45% มีน้ำกับอากาศอย่างละครึ่งคือ 25% แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยกลับมีอยู่แค่ 5% เท่านั้นเองครับนั่นก็คืออินทรีย์วัตถุและใน 5% เล็กๆนี่แหละครับคือที่ซ่อนความลับของชีวิตทั้งหมดในดินเอาไว้และนี่แหละครับโลกใต้ดินของเหล่าจุลินทรีย์ในอินทรีย์วัตถุ 5% ที่เราพูดถึงเมื่อกี้มันคือบ้านของสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วที่เป็นเหมือนกับประชากรที่แท้จริงของโลกใต้ดินเลยครับในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียกโลกของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่าจุลินทรียชีพในดินหรือซอยไมโครไบโอมนะครับคือมันเป็นสังคมขนาดมหึมาเลยของสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วทั้งแบคทีเรียทั้งเชื้อราที่ทำงานร่วมกันแบบเป็นระบบมากๆแล้วก็จำเป็นสุดๆต่อความสมบูรณ์ของดินลองนึกภาพเมืองใหญ่ๆที่วุ่นวายแต่ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นอยู่ใต้เท้าเรานี่เองครับภาพจากเอกสารวิจัยนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่แหละครับคือหน้าตาของเหล่าพันธมิตรที่เรามองไม่เห็นมีทั้งแบคทีเรียทั้งเชื้อราเต็มไปหมดเลยพวกเขาไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับแต่เป็นเหมือนกองทัพผู้ช่วยเหลือตัวจริงของต้นไม้เลยทีเดียวแล้วเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้มันทำงานร่วมกันได้ยังไงคำตอบคือพวกมันสร้างเครือข่ายที่น่าทึ่งมากๆครับจนมีคนเปรียบเลยนะว่ามันเหมือนกับเป็นอินเทอร์เน็ตของต้นไม้ที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันใต้ดินการทำงานของมันเนี่ยเหมือนระบบแลกเปลี่ยนที่แฟร์มากๆครับเริ่มจาก1เลยพืชใช้แสงแดดสร้างอาหารก็คือน้ำตาล 2. พืชจะส่งน้ำตาลส่วนหนึ่งผ่านรากลงไปในดินเหมือนเป็นการจ่ายค่าจ้างเลี้ยงเหล่าจุลินทรีย์ครับพอจุลินทรีย์ได้รับอาหารก็จะตอบแทนด้วยการไปย่อยสลายแร่ธาตุต่างๆในดินที่พืชมันดูดซึมเองไม่ได้ให้กลายเป็นรูปแบบที่พืชเอาไปใช้ได้แล้วก็ส่งกลับคืนไปให้พืชโอ้โหเป็นการพึ่งพาอาศัยกันที่สมบูรณ์แบบมากครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าเครือข่ายที่มองไม่เห็นเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับหัวใจที่คอยหล่อเลี้ยงระบบนิเวศทั้งหมดให้แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนเลยครับแต่เรื่องมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปครับจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเรามนุษย์เราเนี่ยดันเผลอเข้าไปแทรกแซงแล้วก็ทำลายสมดุลอันเปราะบางนี้โดยไม่ตั้งใจตัวการหลักๆเลยนะครับที่ทำลายโลกใต้ดินนี้มีอยู่2อย่างแรกคือการใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินไปและอย่างที่2ก็คือการไถพรวนดินบ่อยๆซึ่งอันหลังนี้มันเปรียบเหมือนกับการที่เราสร้างแผ่นดินไหวขนาดจิ๋วซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำลายบ้านของเหล่าจุลินทรีย์จนพังพินาศเลยล่ะครับภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยครับด้านซ้ายคือดินที่มีชีวิตชีวามีความหลากหลายสูงมากส่วนด้านขวาคือผลลัพธ์ของการทำเกษตรแบบเดิมๆที่ใช้ปุ๋ยเคมีหนักๆไถพรวนบ่อยๆซึ่งมันทำลายบ้านของจุลินทรีย์ทำให้ดินกลายเป็นกรดแล้วก็ไปตัดวงจรอาหารของพืชจนสุดท้ายระบบนิเวศทั้งหมดก็ล่มสลายลงแล้วก็ไม่ใช่แค่การพูดลอยๆนะครับมีงานวิจัยยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนเลยอย่างงานของซันและทีมในปี 2015 เนี่ยเขาพบว่าการให้ปุ๋ยเคมีในระยะยาวแสดงว่าเห็นว่าค่า pH ของดินลดลงอย่างมากซึ่งนำไปสู่การลดลงของความหลากหลายของแบคทีเรียพูดง่ายๆก็คือปุ๋ยเคมีทำให้ดินเป็นกรดแล้วแบคทีเรียดีๆก็อยู่ไม่ได้นั่นเองครับเรากำลังทำลายเพื่อนของเราโดยไม่รู้ตัวเอาล่ะฟังดูเหมือนจะแย่ใช่ไหมครับแต่ข่าวดีก็คือมันยังไม่สายเกินไป
เราสามารถฟื้นฟูโลกใต้ดินนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งครับหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเลยครับก็คือการทำงานร่วมกับธรรมชาติไม่ใช่ต่อต้านธรรมชาติเราแค่ต้องเปลี่ยนมุมมองจากการที่เราพยายามจะให้อาหารพืชโดยตรงมาเป็นการสนับสนุนแล้วก็เลี้ยงดูเหล่าจุลินทรีย์ที่เป็นผู้ช่วยของพืชแทนครับแล้วดูผลลัพธ์นี่สิครับภาพจากงานวิจัยนี้อาจจะเก่าไปหน่อยนะแต่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นจะเลยระหว่างแปลงที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพคือการเติมจุลินทรีย์ดีๆลงไปในดินกับแปลงที่ไม่ได้ใช้จะเห็นเลยว่าความแตกต่างของการเจริญเติบโตเนี่ยโอ้โหมหาศาลมากถ้าเรามาเจาะดูข้อมูลกันจริงๆจังๆก็จะเห็นเลยว่าเทคโนโลยีจุลินทรีย์เนี่ยมันช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในดินปรับปรุงโครงสร้างของดินแล้วก็เพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุได้แบบชัดเจนมากๆเมื่อเทียบกับการใช้ปัจจัยการผลิตแบบเดิมๆครับ นอกจากเรื่องการใช้ปุ๋ยชีวภาพแล้วนะครับยังมีวิธีอื่นๆอีกที่ช่วยฟื้นฟูดินได้ อย่างเช่นการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์การเติมอินทรีย์วัตถุอย่างเช่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเพื่อเป็นอาหารให้พวกเขาและที่สำคัญมากๆเลยก็คือลดการไถพรวนดินให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตระหนักและเปลี่ยนมุมมองก็คือเราไม่ได้กำลังทำฟาร์มบนดินที่มองดินเป็นแค่วัตถุนะครับแต่เรากำลังทำฟาร์มร่วมกับดินที่มองดินเป็นพันธมิตรที่มีชีวิตของเราสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่าพอวันนี้เรารู้ความลับของโลกที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าของเราแล้วเราจะเปลี่ยนวิธีการดูแลผืนดินของเราไม่ว่าจะในกระถางเล็กๆที่บ้านหรือในไร่นาขนาดใหญ่ให้มันแตกต่างไปจากเดิมได้อย่างไรบ้างครับ